ธุรกิจที่ใช้เงินโฆษณาอย่างต่อเนื่องก็คือธุรกิจโทรคมนาคมและก็ดูเหมือนธุรกิจนี้จะยังคงดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆทุกคนจับตาดู True ครับว่าจะชำระเงินค่าใบอนุญาตสำหรับการประมูล 4G คลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์เมื่อไหร่อย่างไรนอกจากการชำระคลื่น 900 ที่ AIS มีโอกาสจะซิมดับหลังจากที่ True ชำระแล้วจะจัดการยังไงต่อนี่ยังไม่รวมรายใหม่อย่าง Jazz Mobile จะเข้ามาเมื่อไหร่และสร้างความกดดันในธุรกิจหรือไม่ไปดูทีละส่วนก่อนครับอย่างวันนี้ที่ True ก่อนครับเขามาชำระเงินค่าประมูลแล้วคุณธัญมัยค่ะเป็นค่าประมูลคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์นะคะที่ให้บริการ 4G True ชนะไปด้วยการเสนอเงินมูลค่ารวม 76,298 ล้านบาทค่ะการชำระในวันนี้ก็คือชำระเงินงวดแรกนะคะทั้งหมดก็จะค่อยๆคำนวณให้คุณผู้ชมเห็นนะคะจากเงินที่ต้องชำระงวดแรกคือ 8,040 ล้านบาทบวกกับภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ก็จะอยู่ที่ 8,600 กว่าล้านบาทหักกับเงินหลักประกันที่ยื่นก่อนการประมูล644ล้านบาทสุทธิแล้วอยู่ที่ 7,900 กว่าล้านบาทค่ะชำระเงินแล้วนำแบงก์การันตีมาวางด้วยหรือว่าหนังสือค้ำประกันจากสถาบันการเงินมูลค่า 73,000 กว่าล้านบาทมามอบให้กับกสทช.ค่ะครับและเมื่อมีการเปิดให้บริการนะครับก็น่าคิดเหมือนกันว่าจะทำอย่างไรกับ AS ที่บางส่วนที่เป็นซิม 2G ก็ยังใช้คลื่น 900เรื่องนี้คุณสุภชัยเจรวนนท์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารของ True บอกว่าพฤษภาคมนี้True จะไปติดตั้งสถานีโครงข่ายทั้งระบบ 2G กับ 4G ให้ครบ 16,000 สถานีก็คือครอบคลุม 97% ของประชากรเท่ากับระบบ 2G เดิมที่ AIS เคยให้บริการและจะครบ 20,000 สถานีภายในสิ้นปีนี้และน่าจับตาดูทีเดียวครับกรณีที่หลายคนกังวลว่าลูกค้าซิม AIS 2G 3-4 ล้านเลขหมายอาจจะซิมดับTrue ยื่นข้อเสนอให้ใช้โรมมิ่งสัญญาณโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับก็เป็นช่วง3 เดือนที่ True กำลังขยายโครงข่ายก็เลยเสนอมาตรการเยียวยาผู้ที่ใช้ AIS ไม่ให้ซิมดับร่วมกันครับทั้ง True ทั้ง AIS ทั้ง TOT ภายใต้การกำกับดูแลของกสทช.นี่แหละครับในการผลักดันเรื่องนี้เยียวยาผู้บริโภค True จะสนับสนุนคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ที่ประมูลได้จำนวน 5 เมกะเฮิรตซ์TOT สนับสนุนโครงข่ายและอุปกรณ์ในระบบ 2G ที่รับโอนกลับมาจาก AIS ส่วน AIS ก็สนับสนุนคลื่นความถี่ที่ถือครองอยู่ในปัจจุบันทั้ง 1,800 เมกะเฮิรตซ์และ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ก็มีข้อตกลงกันแหละครับบริษัทคิดว่าทั้ง AIS องค์การโทรศัพท์และ True Corporation ภายใต้การดูแลของกสทช.เพื่อไม่ให้เกิดซิมดับและกระทบกระเทือนต่อผู้บริโภคหรือประชาชนหลายล้านคนควรจะต้องลงขันกันนะครับออกแรงกันคนละไม้คนละมือโดยการที่บริษัทลงขันในแง่ของคลื่นความถี่นะครับองค์การโทรศัพท์ลงขันกันในแง่ของตัวอุปกรณ์ 2G ที่องค์การโทรศัพท์เป็นเจ้าของและได้รับโอนจาก AIS มาแล้ว AIS ลงขันในเรื่องของระบบบริหารจัดการที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันทั้ง3บริษัทนี้ควรต้องลงขันกันเพื่อให้ช่วงระยะเวลา3 เดือนข้างหน้านี้ผู้รับบริการในที่ห่างไกลที่ใช้คลื่น 900 อยู่นั้นจะไม่ได้รับผลกระทบหรือได้รับผลกระทบน้อยที่สุดทั้งนี้บริษัทนะครับสามารถพิจารณาและมีความยืดหยุ่นถึงขั้นที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยในช่วง3 เดือนนี้ที่ต้องมาช่วยกันระดมมาตรการช่วยเหลือนี้เพราะว่ามีเลขหมายหลายล้านเลขหมายเลยนะคะที่จะได้รับผลกระทบเสี่ยงซิมดับค่ะลูกค้า AIS ที่ได้รับผลกระทบ 3-4 ล้านเลขหมายคุณบุญชัยเสี่ยงซิมดับในวันที่ 16 มีนาคมนี้แล้วนะคะแม้ว่า AIS จะโรมมิ่งกับเครือ D-Tag ก็ตามถ้าเกิดสัญญาณ D-Tag ไปไม่ทั่วถึงก็มีโอกาสซิมดับได้นอกจากนี้ยังมีลูกค้า AIS ที่ยังไม่ย้ายจาก 2G ไป 3G อีกเสี่ยงซิมดับทันที 400,000 หมายเลขค่ะเรื่องนี้เลขาธิการกสทช.ก็เสนออีก1 ทางออกนะคะว่านอกจาก AIS จะไปร่วมมือกับ True แล้วยังสามารถเจรจาขอใช้คลื่นของ Jazz Mobile ที่เป็นผู้ชนะประมูลคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ได้อีกรายหนึ่ง
แต่ขณะนี้ Jazz Mobile ยังไม่มาชำระเงินนะคะ ก็ต้องรอไปก่อนจนถึงวันที่ 21 มีนาคมนี้ถึงความชัดเจนว่า Jazz จะรับใบนี้จริงหรือไม่ค่ะ เรื่องนี้เอกชนต้องตกลงกันโดย AIS และ TOT จะมีเวลาในการพิจารณาการเข้าร่วมภาคีนี้ภายในวันที่ 14 มีนาคม เพราะจะมีการประชุมคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม เพื่ออนุมัติใบอนุญาตให้ True หลังจาก True จ่ายเงินในวันนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการเสนอกันหลายเงื่อนไขนะครับ แต่ทาง AS เนี่ยบอกว่าไม่สามารถดำเนินการได้จะต้องใช้สล็อตที่ 1 เท่านั้นนะครับ ผมจึงเรียนต่อที่ประชุมว่าในเมื่อมีการใช้สล็อตที่ 1เนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ในอำนาจของกสทช.ที่จะสามารถดำเนินการได้ เราก็เลยขอบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเจรจากันตกลงไม่ได้ก็คือต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบว่าซิมจะต้องดับลงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องแจ้งให้กับประชาชนได้รับทราบนะครับ วันนี้เป็นข้อเสนอใหม่ถ้าเกิดว่าข้อเสนอนี้อาจจะมีเงินบ้างนิดหน่อยหรืออาจจะไม่มีเลยนะครับในกรณีที่จะส่งให้Trueถ้าเกิดว่าเป็นข้อเสนอใหม่ที่ออฟเฟอร์ไปเนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าทาง AS เองสนใจนะครับก็สามารถที่จะแจ้งกลับมาที่กสทช.เพื่อที่จะให้นัดประชุมทั้ง3ฝ่ายโดยเร่งด่วนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำการหาแนวทางในการออกร่วมกันนะครับครับก็ได้ข้อสรุปที่ค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับประเด็นการปลดล็อกกรณีซิมดับคลื่น 900 ของ AS และดูเหมือน AS อาจจะปฏิเสธดีลนี้ได้ยากเหมือนกันครับ